2-3 สไลด์ที่เพิ่งผ่านไปเนี่ยก็คือเครื่องมือในการประเมินอาการปวดของคนไข้ก็มีหลายแบบทั้งหน้ายิ้มหน้าไม่ยิ้มหรือเป็นเส้นตรงแล้วให้บอกว่าเขาอยู่ตรงไหนอะไรเงี้ยกรุณาเลือกใช้ให้เหมาะสมเช่นคนอ่านหนังสือไม่ออกเราควรจะใช้อะไรแล้วก็ใช้ if we use this tool in this patient we have to use the same tool all the way right I tend to, yes. So if I use 1 to 10 on this patient, I will continue to use it on that patient. But sometimes if different patients, you sometimes have to be imaginative and use different things. So one patient said, I don't understand numbers. So I said, okay, is it like a fire? Is it like a small fire or a big fire? I see. So we use different ways of trying to make it easy for the patient to describe. Okay. ถามอาจารย์เอ็ดวินว่ามันมีเครื่องมือตั้งเยอะเนี่ยเราใช้เครื่องมือหนึ่งกับคนไข้แล้วเราจะใช้เครื่องมือเดิมกับคนนี้ไปตลอดทางใช่ไหมตอบคือใช่แต่ถึงกระนั้นบางครั้งก็อาจจะมีปัญหาว่าคนไข้อ่านหนังสือออกอ่านรู้เรื่องว่า1แปลว่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ยังไม่สามารถที่จะบอกได้ว่าเพนของเขาเป็นเท่าไหร่อาจารย์บอกส่วนตัวเขาเนี่ยเขาจะยกตัวอย่างว่าปวดขนาดเป็นไฟกองเล็กๆหรือไฟกองใหญ่ขึ้นมาหรือขนาดไฟไหม้บ้านอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะบอกได้ที่คอยพวกเราคิดนอกกรอบว่าเราไปเจอคนไข้ที่เขาไม่สามารถที่จะไปด้วยกันกับเครื่องมือของเราเราจะมีหนทางอะไรที่จะพาเขาไปกับเราได้ We can also ask about a simple mnemonic PQRST. P, what is the provoking factors? What are the things that may cause the pain? For example, movement. What is the quality of the pain? Is it burning? Is it sharp? R, where is the pain? Which place does it radiate? Does it go anywhere else? Does it start in the chest and does it go to the back? How severe? And are there any symptoms that happen with the pain? So, for example, when they get the pain, they do get spasms with the pain. And timing, is that occur at night, in the daytime, or any particular times? Okay. ตัวช่วยจำนะก็คือ PQRST ก็ตามตัวอักษรภาษาอังกฤษนะเป็นตัวช่วยจำ P คืออะไรทำให้มันปวดขึ้นมา provoke แปลว่ากระตุ้นนะกระตุ้นที่ปวดขึ้นมา Q คุณภาพของความปวดเนี่ยมันเป็นยังไงมันเป็นปวดตื้อปวดแหลมปวดอะไรคุณรู้ดีเนาะอันถัดไปคือมันปวดตรงไหนและมัน radiate เป็นที่ไหนบ้างไหมนะคะ region กับ radiation อยู่ที่ตัว R เนาะแล้วก็ S คือมันรุนแรงขนาดไหนและ S อีกคำคือเมื่อเกิดเพนมี symptom อื่นเกิดขึ้นร่วมด้วยไหมเช่นพอเพนปุ๊บจะมี muscle spasm ที่นู่นที่นี่อะไรอย่างเงี้ยหรืออื่นๆและอันสุดท้ายคือ timing มันเกิดตอนไหนแล้วก็มันเกิดยาวนานแค่ไหนนะก็อันนี้เป็นตัวช่วยจำ PQRST I don't know whether you can find something different in Thai language. อาจารย์เขาบอกว่าพวกเราลองไปคิดดูเราอาจจะมีตัวช่วยจำเป็นไทยนะลองดูค่ะ This is another questionnaire I won't go through with it, but we also try in some hospitals to have a daily pain scale to ask the patient how bad is the pain at least twice a day. Just like you take the blood pressure and the pulse and the temperature, we also try and get a pain score twice a day. อาจารย์เขาบอกงานของเขาเนี่ยนะจะต้องมีการทำ pain score ของคนไข้อย่างน้อย2 ครั้งต่อวันแล้วก็เหมือนกับคือชาร์ตอะไรวัด blood pressure อะไรเทมอะไรเนี่ยควรมี pain score ด้วยนะ at least อย่างน้อย2 ครั้งต่อวันค่ะ And our documentation is also very important so that when we talk to the patient, we document so that when our colleagues see the patient, they already have got information. So documentation is actually very important. การเขียนอะไรที่ชัดเจนในคู่มือในประวัติคนไข้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากเวลาเพื่อนร่วมงานคนอื่นหรือกะอื่นมาดูก็จะได้มีความเข้าใจตรงกัน Think about the nature of the pain. Breakthrough pain is you can have a persistent pain, and sometimes the pain gets bad intermittently beyond what is normal for you. อันนี้เป็นลักษณะของความปวดนะเวลาคนที่มีความปวดเนี่ยเขาอาจจะปวดอย่างนั้นไปเรื่อยๆอันนั้นเขาเรียกว่า background pain ใช่ไหมและในการปวดเรื่อยๆของเขาอาจจะมีการแบบปวดมากขึ้นเป็นระยะนะอันนี้เขาเรียกว่า breakthrough pain
Because your pain is not constant all the time, and your doctor may have given medication that controls most of the pain, but sometimes the pain is worse. อ่าฮะก็คือคนที่มีการปวดเนี่ยโดยเฉพาะในมะเร็งหรือคนไข้ระยะท้ายเนี่ยความปวดของเขาจะไม่เสมอตั้งแต่ไม่เป็นเส้นตรงไปเรื่อยๆมันจะมีแบบกระโดดออกมาจากอันนี้ซึ่งเรียกว่า breakthrough pain ซึ่งหมอต้องจัดการอันนี้นะ And incident pain is also in a way a bit similar, but it is precipitated by an action that the patient has. So it might be more to do with your bone or your nerve. So a movement, for example, means that you have a bone metastasis in your spine. When you move, it affects how the bone, and you have an incident pain when you're going to the bathroom or something like that. อีกคำหนึ่งซึ่งใกล้เคียงกันกับ breakthrough pain แต่ไม่เหมือนกันทีเดียวคือคำว่า incident pain incident pain เนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อมี action เมื่อเขาต้องทำอะไรแต่ breakthrough ไม่มี action นะอยู่ๆก็จะปวดขึ้นมาจากปกตินะแต่ถ้าเผื่อว่าคนที่เขามีปัญหาเป็นมะเร็งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องประสาทเนิร์ฟนะเส้นประสาทหรือกล้ามเนื้อหรือกระดูกก็ตามแต่ที่พอเขาเคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปห้องน้ำหรืออะไรอย่างเงี้ยแล้วปวดขึ้นมาในขณะมี action เราเรียกเพนนี้ว่า incident pain You might want to investigate, order some investigations to find out what is causing the pain. So here is having a bone scan done. เพราะฉะนั้นถ้าเราคุยกับคนไข้ทราบประวัติเขาดีๆแล้วเราก็ได้ข้อมูลว่าเขายกเว้นปวดเรื่อยๆของเขาแล้วเนี่ยเขามักปวดเมื่อเขาเปลี่ยนท่าทางเราอาจจะต้องทำโบนสแกนเพื่อหาสาเหตุว่าทำไมเกี่ยวกับแอคชั่นยังไงอันนี้ก็เป็นคนไข้ที่หลังจากคุยกันแล้วก็ได้ผลในนั้นพอทำโบนสแกนก็พบว่ามีโบนเมตาสเตซิสSometimes talking to the patient, now this is a note from a patient that I had before, and what he was trying to say is that is the medication that he's taking morphine? He writes morphine, and he said he hear that morphine will be the last medication to stop the pain, and he is worried that if the morphine doesn't work, he will die. อันนี้เป็นลายมือคนไข้นะเขาเขียนคำว่ามอร์ฟีนแต่เขาสะกดไม่ถูกเขาเลยเขียนเป็นมัฟฟินเขาเลยถามว่าที่ยาแก้ปวดที่เขาจะได้เนี่ยคือมอร์ฟีนใช่ไหมเราพูดให้ถูกซะเนาะเขาบอกว่าใช่เขาบอกว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยเขาเข้าใจว่าใครก็ตามที่ได้มอร์ฟีนแต่ว่ากำลังจะเสียชีวิตเร็วๆนี้ Patients sometimes cannot tell the doctor everything because they may forget. So I always tell my patient, when you have a question, when you have something that you may want to tell your doctor, write it down and give it to the doctor later on. Because when they see the doctor in hospital, they may forget and they go home, I wish I told the doctor something. So I always tell my patient, write something down. โอเคอาจารย์เอ็ดวินเขาบอกว่าเขาจะแนะนำคนไข้ของเขาอย่างนี้เสมอนะคะเพราะว่าประสบการณ์ของเขาเจอว่าคนไข้จำนวนมากเวลาเจอหน้าหมอแล้วลืมมันมีหลายอย่างจะพูดหลายอย่างจะถามเหลือเกินแล้วปรากฏว่ามันจะลืมเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วก็พอผ่านไปก็จะรู้สึกเสียดายจังตะกี้เราน่าจะถามหมออย่างนั้นอย่างนี้เพียงสิ่งที่เขาทำคือเขาแนะนำคนไข้ของเขาเลยนะเมื่อไหร่คิดคำถามที่อยากถามหมอออกณเวลาตอนไหนก็ช่างเขียนเอาไว้เลยแล้วเวลาเจอกันที่อื่นเขาก็จะได้ไม่ลืมอะไรสักอย่างเองค่ะ You need very good eyesight. You need to be interested in the patient. So really try and find out what is causing the patient's problems. อาจารย์เขาบอกว่าคุณต้องมีตาแหลมนะแหลมเหมือนนกฮูกกับตะเกียบตาแหลมคมคือมองแล้วแบบพอที่จะแบบมีอะไรอยู่ในหัวมากค่ะว่าทิศเทนของเขาว่ามันมาจากอะไรอย่างอื่นได้บ้างไหมยกเว้นตัวโรคที่เขาเป็นแล้วก็หาต่อโดยการถามแหละนะคะ So I'll show you some of the situations that my patients are in. So for example, this is a patient living in a very poor area. He cannot afford some of the medication that the doctors are wanting to give him. So he will not buy the medication. อันนี้เป็นสภาพบ้านของคนไข้คนหนึ่งของอาจารย์เอ็ดวินนะคือเขายากจนมากเขาไม่สามารถมีเงินซื้อยาหรือซื้ออะไรก็ตามแต่ที่หมอบอกว่าให้เขาต้องไปซื้อหรอกนะ This patient had pain because she was living outside the cemetery. So she faces the cemetery in the morning when she wakes up. So changing her room improves her pain. So you mean this patient is in the hospital, right? No, this is a house. I see. อันนี้เป็นคน So it ไข้ overlooks the cemetery. Yeah.
เป็นคนไข้คนหนึ่งก็มาด้วยเรื่องปวดอะไรอย่างเงี้ยตลอดเวลาทั้งที่ยาแก้ปวดก็น่าจะได้เพียงพอวันสุดเนี่ยจากการพูดคุยเนี่ยก็เลยทราบว่าห้องนอนของเธอทุกเช้าตื่นมาเธอก็จะเห็นสุสานเพราะฉะนั้นก็เลยคุยกันในบ้านว่าก็ย้ายเธอไปนอนห้องอื่นปวดว่าพอย้ายเธอไปนอนห้องอื่นอาการปวดเธอก็ดีขึ้นThis patient has got many medication that he has, but he is on his own during the day. So when the doctor says take morphine every 4 hours, take this 2 or 3 times a day, there is nobody there to give to him. So he can't take the medication. So in hospital, his pain is well controlled. When he goes home, his pain is bad. อันนี้ก็อย่างที่บอกว่าทำไมคนไข้ปวดขึ้นมาอีกพอได้กลับบ้านเนาะอันนี้คือตัวอย่างคุณตาคนนี้อยู่คนเดียวตอนกลางวันทุกคนไปทำงานหมดเพนคิลเลอร์เนี่ยก็ต้องได้เป็น around the clock ใช่ไหมตามที่พวกเราเรียนกันมาไม่มีใครเอายามาให้หรือแม้แต่คิดไม่ออกให้เอายามาวางไว้ใกล้ๆที่แกจะหยิบทานได้เองด้วยผลที่สุดคือแกก็คุมเรื่องปวดของแกไม่ได้ This is a patient in a nursing home, and again, she is neglected. There is nobody there, and she is in severe pain, and there's nobody to look after her. อันนี้เป็นคุณยายนะอยู่ในสถานดูแลคนชรานะเธอถูกละทิ้งช่องทางคำนี้เลยนะแล้วก็สิ่งที่ปรากฏก็ดังภาพที่ท่านเห็นนะ Now his pain is actually reasonably well controlled, but his main pain is his main problem is he doesn't want to go out because of he feels that everyone looks at him all the time. So he is ashamed of how his face looks, not the physical pain. The physical pain is under control, but he doesn't dare go out. คนไข้คนนี้เนี่ยเขาได้ยาระงับปวดเนี่ยในระดับที่จัดการความปวดของเขาได้แต่เขาก็ยังจะรู้สึกปวดหากจะมีลูกญาติเยอะจะเอาเขาออกข้างนอกเพราะเขารู้สึกว่าไม่อยากให้ใครเห็นเขาThis is a patient that has cancer of the tongue, so he can't speak. So you communicate with the patient by writing. And you have to be patient by writing the questions and the patient answering back in writing. อันนี้เป็นตัวอย่างของอาจารย์เอ็กซ์นะคนไข้เขาอายุ79 ปีเป็นมะเร็งที่ลิ้นไม่สามารถพูดได้สิ่งที่อาจารย์เขาทำก็คือพูดแล้วก็เขียนด้วยเนาะแล้วก็ยื่นให้เขาแล้วก็ให้เขาตอบกลับมาอันนี้ก็เป็นวิธีการสื่อสาร This patient has got cancer of the cheek. Now her pain is because she feels guilty because she has been chewing betel nut, which is a causal factor for something like this. So her pain is made worse because she feels guilty of what she had done. She said, "I did this, and then I feel so much pain." Even she had an adequate of painkiller. Yes. It is feeling guilty that she wished she didn't chew the betel nut. So this is more psychological pain. อันนี้นะเป็นความปวดที่เกิดจากสภาวะจิตใจเธอเป็นมะเร็งที่แก้มแล้วยาแก้ปวดเธอก็ได้ในระดับที่ในมุมมองของแพทย์เนี่ยคิดว่าเพียงพอแต่เธอก็ยังปวดมากอยู่ดีพอจากการซักถามเนี่ยก็คือเธอรู้สึกเป็นผิดมากว่าทุกวันนี้ที่เธอต้องเป็นแบบนี้เป็นเพราะว่าเธอเคี้ยวมาเธอกินมาซึ่งเป็นสาเหตุหนึ่งนะอาจจะไม่ใช่สาเหตุโดยตรงนะเป็นสาเหตุหนึ่งของการเกิดมะเร็งที่กระพุ้งแก้มPain because of a distended abdomen from ascites. So you might want to think not just getting medications, but just draining the ascites to reduce the pain. เพนอาจจะเกิดมาจากอย่างคุณคนนี้ก็คือเป็นน้ำอยู่ในช่องท้องเยอะใช่ไหมคะยาสั่งแต่ให้ยาแก้ปวดมันไม่ลดความปวดหรอกรอน้ำออกนะเขาก็จะดีขึ้น When you have baby, you have to remove the baby, isn't it? It goes away. เช่นเดียวเวลาท้องนะถึงวันนึงเราก็ต้องเอาลูกออกจากท้องนะไม่งั้นเราอยู่ต่อไปไม่ได้ Many of my nurses do this all the time. Yes, I have very high rate of nurses pregnancy. This is a pain because of intestinal obstruction. อันนี้ก็เป็นเพนที่เกิดจาก GI obstruction เห็นน้องลำของเรา And you can see the peristalsis. So you need to know how to deal with pain from intestinal obstruction. ซึ่งแน่นอนเราต้องมีความรู้ว่าถ้าเพนอย่างนี้เราจะจัดการยังไงเพนอย่างนั้นจะจัดการยังไงไม่ใช่ทุกอย่างเอาแต่ยาให้ใช่ไหมคะมันไม่ได้แก้สาเหตุ
thrush, very common in the mouth, oral pain. อือฮึอันนี้ก็เป็นแผลในปากเนาะพี่ลิน This is a young girl. She has a spinal muscular atrophy, and you will not really be able to assess the pain properly unless you examine her properly. And you can see that she has got scoliosis of the spine. อืม It's a previous operation. อืม Sometimes you need to really undress them and really look at อืม the patient properly. ผู้หญิงเด็กผู้หญิงคนนี้สไลด์ก่อนหน้านี้เราจะมองไม่เห็นเลยว่าเธอปวดอะไรถูกไหมคะเพียงบางทีเราหาไม่เจอจนกว่าเราจะต้องตรวจร่างกายอย่างละเอียดเราจึงจะพบว่าเธอมีกระดูกสันหลังคดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เคยผ่านการผ่าตัดมาแล้วก็ปัจจุบันอาจจะมีผลอะไรบางอย่างที่ทำให้เธอมีอาการปวด Herpes zoster shingles can cause very, very severe pain. อือฮึอันนี้ก็เป็นแผลจากเฮอร์ปีสเนาะก็จะเจ็บมากอืม This is a doctor putting a cannula in the wrist, which caused quite a bit of pain for this patient. So this is iatrogenic pain. The pain is not caused by the disease, but caused by the doctor. อันนี้เป็นตัวอย่างของความปวดที่เกิดจากหมอทำนะหมอวางคานูล่าที่ข้อมือเนาะซึ่งก็คงเป็นส่วนหนึ่งของทรีทเมนต์นะแต่ก็ทำให้เกิดความปวดในคนไข้ได้ This is the man sitting on the chair. That's his girlfriend behind him. His pain is because he loves his girlfriend, but his girlfriend is not accepted by his family. So he has to choose between his family and his girlfriend. He chooses girlfriend. คุณผู้ชายคนนี้ปวดอะไรไม่รู้ไม่ได้บอกเขาบอกว่าคุณมีอาการปวดแล้วก็อาการปวดของเขาเนี่ยทับถมทวีเมื่อเกิดปัญหานี้คืออันนี้เป็นแฟนซึ่งไม่เป็นที่ยอมรับของครอบครัวแล้วผลที่สุดก็เลยถามว่าเราจะเลือกใครครอบครัววางไม้ตายเลือกจะเอาเขาหรือเอาครอบครัวผลที่สุดเขาเลือกผู้หญิงนะคะ And this causes pain. This is social pain. อันนี้จะเป็น social pain. Again, this is a patient with breast cancer, and again, she is afraid because some of the women in Malaysia, when they have got breast cancer, they are very afraid of treatment because they feel that when they have treatment, they may lose their husband. คุณป้าคนนี้เขาเป็นมะเร็งเต้านมแล้วเขาก็ผู้หญิงส่วนใหญ่ในมาเลเซียถ้าเป็นมะเร็งเต้านมจะกลัวการรักษามากโดยเฉพาะอย่างยิ่งการตัดเต้านมเพราะคิดว่าหลังจากนั้นจะถูกสามีทิ้งอันนี้ก็เป็นเพนล่วงหน้าแล้ว This is one form of alternative treatment. He has a magnet on his head that he says will help his pain. And that's it. If he says it helps, I will believe that it helps. โอเคอันนี้เป็นตัวอย่างอันหนึ่งของ alternative medicine ของที่มาเลเซียผู้ชายคนนี้เอาแม่เหล็กวางอยู่บนกลางศีรษะแล้วก็บอกว่าพอเอาแม่เหล็กวางแล้วอาการปวดเขาดีขึ้นถามว่าแล้วมันจริงไหมอาจารย์เอนีบอกว่าถ้าเขาบอกว่าเขาดีขึ้นก็แปลว่าเขาดีขึ้น This patient feels that this helps his pain. He calls this he puts this patch on his body, and he says it brings energy to fight the cancer and the pain. If he says it helps, okay. โอเคอันนี้นะเป็นการบอกว่า I ห don't มอ understand. เนี่ย agree หมอพยาบาลทั้งหลายแหละพวกเราเนี่ยคนไข้เขาก็อยู่ไม่นานเนาะก็มีความเชื่อว่าจะทำอะไรแล้วทำให้เขาดีขึ้น และไม่ทำให้มันแย่ลงหรือไม่กระทบกับการรักษาของเราให้เขาทำเถอะคุณตาเนี่ยเขาคิดว่าเอาไอ้แผ่นเนี้ยที่วาดแบบเนี้ยมาแปะตามตัวเขาอ่ะมันเป็นการทำให้เกิดพลังงานในการต่อสู้กับเซลล์มะเร็งในร่างกายก็ปล่อยให้เขาแปะไปนะคะ Now I don't understand how this works, but I am very careful not to